เดี๋ยวพากลางไปเลยพลังร่างเอาละครับตอนนี้ก็อยู่กับผมช่องไบเกอร์ชาแนลแล้วตอนนี้กำลังเช่ารถขึ้นไปที่เขากระโจมโดยทิ้งสาวน้อยไว้ที่นี่ นี่ครับมีคันนี้คันหนึ่งครับนี่อีก2ครับอันนี้เจ้าเดิมครับใส่ซอยเอนดูโร่ใส่เพื่อนเอาแล้วต้องไม่เห็นด้วยตาขี่เราเอาเลยเกี่ยวขึ้นเลยนี่หมดแรงจะเข็นแล้ว